อนสีมือมาลุ้นมาส้มเหมือนกันพี่น้องเอ้ยนั่งเรือข้ามฟากเนาะนั่งเรือโดยสารข้ามฟากมาเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อว่ามันสิแออัดจับได้พี่น้องเอ้ยคนหน่อยคนหลายหาได้มาเบิ่งน้ำกันอย่างสิตัดไปที่ภาพกล่องข้างหลังเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อเบิ่งไปทำกันรุ่นไปทำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะทั้งคนทั้งของเต็มเฮือหยัดแอดเลยตรงนั้นก็เป็นทาด่านเนาะขณะคือสินค้าที่กระเจ้าสิขนส่งข้ามฟากพุ่นแหละเนาะข้ามไปลาวนั่นน่ะที่รถถอยลงไปนั่นเนาะแม่นเบิดแหละแถวนั้นน่ะที่วางอยู่แถวนั้นแม่นเบิดตาลุงเสือขาวน่ะเจ้าของเรือเพิ่นเก็บค่าของเล็กๆน้อยๆแล้วอ่ะเนาะเก็บตัวละ 4-5,000ตัวละ 1,000-2,000แล้วอ่ะก็ได้ค่าน้ำมันแล้วอ่ะพวกแม่ค้าที่เครื่องหลายนะแต่ว่าเฮาบ่ได้เสียดอกเฮาเครื่องบ่หลายเพราะว่ามาแต่ละเทื่อเฮาก็บ่ได้เสียนะเนาะของเฮาน่ะมีแค่นี้เฮามีแค่กระเป๋าหนึ่งกับกล่องโฟมหนึ่งเท่านั้นเฮาบ่ได้เสียเนาะเพราะเฮาบ่เคยเสียก็เลยบ่เสียแต่เจ้าบ่เคยเก็บนะมาแต่ละเทื่อว่าเรือมันหนักพี่น้องเลยมันถอยบ่ออกเนาะมันหนักทางหนักต้องใส่ไม้งัดแล้วก็สั่งลงเบิ้ลแล้วต้องออกได้อีกแล้ว10 ปลายกว่าคนเนาะมันว่าหลายทั้งคนทั้งของนี่สินักกว่าคนบ่จังเนาะไปเป็นเพื่อนพี่น้องเลยเนาะเลือกกว้างระหว่างประเทศระหว่างเมืองไซบุรีครับอำเภอธาตุพนมมันจะมี2 ขานะอยู่นี่เพื่อถาเมืองไซบุรีกับขาแป้งขมวด
ตรงนั้นจะเป็นตลาดอะไรเนาะขึ้นบ่ได้เว้าเลยขึ้นล้มบ่หรือขึ้นเหือนี่แหละเนาะนี่เนาะขึ้นเหือนี่นะบ่มีสู้ชีพเด้อพี่น้องเด้อบ่มีสู้ชีพบ่มีเสื้อสู้ชีพจะเป็นสินค้าเนาะเครื่องใช้ของอุปโภคบริโภคเป็นเอามาขายอะไรในบ้านเขาเสียภาษีกันเมื่อเสียภาษีทางลาวคนเนาะแต่พวกเพิ่นเสียหน่อยเสียหลายเขาได้ครับบอกเคยเอาของมาขายคือกันก็เลยบ่ฮู้เด้อพี่น้องเด้อก็เลยบ่ฮู้แต่สิเป็นเงาะเป็นรองกองทุกอย่างแหละผลไม้เนาะสิซื้อเมื่อจากที่มันก็สิถูกแน่เมื่อขายพุทธมันก็สิแพงแน่เนาะมันหลายอย่างพี่น้องเอ้ยหลายคู่หลายคนก็ถามว่าผลไม้บ้านเจ้าคือแพงแท้ผลไม้เมืองเราบ่แพงจังได้นำเข้าเนาะของนำเข้าจากประเทศไทยมันก็แพงเป็นธรรมดาพี่น้องเลยสมมุติซื้อ20 บาทนี่ใส่เขามาขาย20 บาทคือเก่ามันก็เป็นไปบ่ได้เนาะมันก็ต้องมาขาย30 40ไปอย่างสั่นเนาะแนวมันพี่น้องเลยยังคือกันนั่นแหละตรงนี้สิเป็นดอนกลางแม่น้ำคลองอยู่เลยโอ้โหว่าดอนดิฉันก็จะปลูกพักปลูกยังไงแต่มันจะมีสื่อดอนเขากับโอ้โหอันนี้เขาเจ้าปลูกของฝังเต็มอยู่ในดอนนั่นแหละนี่นะเนาะมีแต่ตูบแล้วก็มีแต่จักดูดน้ำเขายายกันอยู่ของไปของมันนะคือสิเป็นน่าจะปลูกพวกตัวดินข้าวโพดอันนี้นะมันแล้วก็มันเผามะฮุงแต่ว่ามะกล้วยคือบ่เห็นเนาะบ่เห็นมะกล้วยสำหรับพี่น้องหลายคู่หลายคนเนาะที่เปิดเบิ่งคลิปเฮาว่าซะเพิ่นก็อาจจะย่านจะเสียวนำแต่เฮาบ่ได้พี่น้องเป็นธรรมดาเฮาน่ะธรรมดาลงไปเฮาก็เรียบร้อยธรรมดาเฮาบ่คิดหยังดอกผู้เพิ่นเบิ่งเพิ่นย่านแต่ว่าผู้เพิ่นย่านนะเพิ่นบ่เคยความน้ำความในเคยขี่เรือน้อยนั่นนี่เพิ่นก็ย่านเฮาธรรมดาเฮาบ่ได้คิดหยังดอกเฮาหัวดอนอันนี้เฮามันลูกคนน้ำเฮาบ่ได้บ่คิดย่านพี่น้องเอ้ยนะธรรมดาเฮาแต่ก็บ่ได้ประมาทดอกก็มีสติอยู่มีสติบ่ได้ประมาทพี่น้องเอ้ยสำหรับเฮาแต่ว่าคนอื่นเฮาก็บ่ฮู้ฟังเล่าได้อันนั้นทีเดียวเห็นนะฟังเล่าได้ฟังแข้งขมวนอันนั้นน่ะนี่ฟังแข้งขมวนเนาะตัวนั้นสิเป็นเซ่เด้ว่าความเซ่ตัวนั้นเซ่บังไฟ
ละตรงนั้นน่ะสิเป็นกัวเซ่กัวขามเซ่ระหว่างนี่แหละแขวงสวรรณเขตกับแขวงขมวนพี่น้องเอ้ยเป็นเซ่บังไฟตรงนี้นะเนาะเป็นปากมันตรงนี้เป็นปากเซ่ปากที่มันต่อนี่แหละแม่น้ำคลองนี่แหละเนาะปากเซ่บังไฟตรงนี้สิแม่นนอนแล้วพี่น้องเอ้ยตรงนี้นะช่วงงานบุญน่ะนมัสการประธาตพนมน่ะก็จอดรถเต็มอยู่แหละแถวนี้นะนี่แถวละพังนะฮอดแล้วมาในฮอดท่าดามถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัยพี่น้องเลยเนาะเบิ่งสภาพนางพี่น้องเลยเอาขึ้นเลยนางขึ้นไปก่อนเลยเนาะไปพอจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัยพี่น้องเลยบ้านเนี่ยเนาะน้ำลาพาจากเด้อพี่น้องเด้อเก็บผ้าไปซ้ำนี่ละเนาะเก็บผ้าไปซ้ำนี่ขอบคุณหลายๆที่ติดตามชมพี่น้องเลยเพื่อข้ามฟากโดยสารระหว่างนี่นะเมืองไซบุรีกับอำเภอธาตุพนมเนาะแล้วก็ใหม่พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกดมักกระดิ่งเดี๋ยวบอกว่าที่ใหม่ช่องเฮาเด้อเวลาพี่น้องไปสบายดี